สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่องนารีแฮนด์เมดนะคะทั้งเพื่อนๆที่อยู่ในช่องยูทูบแล้วก็เพื่อนๆที่มาจากกลุ่มเฟซบุ๊กนารีแฮนด์เมดและคนรักงานฝีมือถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะเข้าร่วมกลุ่มของเราเดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้ในช่องคำอธิบายนะคะวันนี้จะมาชวนเพื่อนๆถักกระเป๋าใบนี้ค่ะกระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าลายดอกทานตะวันนะคะใช้สำหรับในการสะพายไหล่ค่ะ เพื่อนๆคงจะเคยถักดอกทานตะวันแล้วนะคะก็จะเหมือนกับที่เคยถักแต่ว่าอันนี้เราสลับสีให้ใช้ในโทนเป็นโทนสีเทาสีดำแล้วก็สีขาวนะคะสามารถที่จะใช้ในช่วงนี้ได้โดยที่ไม่ต้องเป็นทางการมากค่ะสำหรับขนาดของกระเป๋าใบนี้นะคะกระเป๋าใบนี้มีความกว้างประมาณ14นิ้วค่ะส่วนความสูงนับจากที่เราต่อดอกตรงนี้ขึ้นมามีความสูงประมาณ10นิ้วครึ่งนะคะในส่วนตรงกลางตรงนี้ก็ประมาณ9นิ้วครึ่งค่ะสายกระเป๋าเป็นสายสะพายไหล่ความยาวของสายกระเป๋าประมาณ20นิ้วนะคะ วัสดุที่ใช้ในวันนี้จะเป็นเชือกร่มขนาด 1.8 มิลค่ะ เราจะใช้ทั้งหมดประมาณ 400 กรัมนะคะ แบ่งออกเป็นสีดำประมาณ 240 กรัม สีขาวและสีเทาอ่อนประมาณสีละ 80 กรัมค่ะ รวมทั้งหมด 400 กรัมนะคะ เข็มโครเชต์ที่ใช้จะเป็นเข็มโครเชต์เบอร์ 4/0 ค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะใช้วัสดุอย่างอื่นที่ไม่ใช่เชือกร่มก็ได้นะคะอาจจะเป็นเชือกฟอกหรือวัสดุอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันค่ะแต่ถ้าหากว่าใช้เชือกร่มนะคะก็จะต้องมีไฟแช็กสำหรับลนปลายเชือกกันการหลุดลุ่ยด้วยค่ะก่อนจะไปดูวิธีการถักนะคะเรามาดูการถักคร่าวๆในภาพรวมก่อนนะคะก่อนอื่นเราจะต้องถักแผ่น Granny Square ที่เป็นรูปลายดอกทานตะวันซึ่งจะมีทั้งหมด4แถวนะคะแถวที่1แถวที่2แถวที่3แถวที่4เพื่อนๆสามารถที่จะสลับสีได้ตามใจชอบหรือว่าใช้เป็นสีอื่นๆก็ได้นะคะเราจะใช้ทั้งหมด19ดอกค่ะใน19ดอกนี้เมื่อเราถักเสร็จแล้วเราก็จะนำมาเย็บต่อกันเป็นในส่วนของกระเป๋าช่วงล่างก็จะมี6ดอกด้านหน้า1 2 3 4 5 6แล้วก็อีก6ดอกด้านหลังฝั่งตรงข้ามกันแล้วก็มีในส่วนด้านข้าง4ดอก2ดอกนะคะข้างนี้2ดอกเป็น4ดอกด้านก้นกระเป๋าอีก3ดอกรวมทั้งหมดเป็น19ดอกค่ะในส่วนของการต่อดอกนี้ถ้าเพื่อนๆชอบหรือว่าถนัดที่จะเย็บจากด้านนอกก็ได้ด้านในก็ได้หรือว่าจะใช้วิธีการถักเชื่อมกันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะในส่วนด้านบนก็จะถักเป็นควักธรรมดาอันนี้ถักควักธรรมดาเป็นวนไปเรื่อยๆไม่มีการจบแถวนะคะด้านบนก็ยังคงเป็นควักธรรมดาอยู่นะคะเป็นสายกระเป๋าค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันอย่างละเอียดเลยนะคะเริ่มต้นถักแผ่น Granny Square ก่อนนะคะด้วยการทำเป็นห่วงวงกลมแบบนี้ค่ะให้เชือกด้านสั้นอยู่ข้างล่างนะคะจิ้มเข็มเข้าไปเกี่ยวเชือกขึ้นมาถักโซ่3ค่ะโซ่3นี้เราจะนับเป็นดับเบิลโครเชต์1หลักนะคะจากนั้นเราจะถักดับเบิลโครเชต์หรือลาย F อีก15หลักรวมเป็น16ค่ะพันหัวเข็มนะคะจิ้มเข็มเข้าไปเกี่ยวเชือกขึ้นมาเกี่ยวเชือกลอดทีละ2ห่วงค่ะหลังจากที่เราถักโซ่3ซึ่งนับเป็นดับเบิลโครเชต์1หลักนะคะแล้วก็ถักดับเบิลโครเชต์หรือลาย F มา15หลักรวมโซ่3เป็น16ถักเสร็จแล้วเราตัดเชือกได้เลยค่ะหลังจากที่ตัดเชือกแล้วเราก็จะเกี่ยวเชือกพาดมาข้ามโซ่3นี้นะคะเกี่ยวเชือกเข้าไปไว้ในหลักที่2ค่ะเกี่ยวเชือกไปไว้ด้านหลังแล้วตรงข้างหลังตรงนี้คือหลักสุดท้ายนะคะเราจะเกี่ยวเชือกเข้าไปไว้ด้านหลังของหลักสุดท้ายโดยจะมีหลักมีห่วงเล็กๆอยู่ข้างหลังตรงนี้แล้วก็ห่วงหลังด้านบนนะคะเกี่ยวเชือกเข้ามาค่ะ
โอเคจากนั้นเราก็เกี่ยวเชือกย้อนมาอีกครั้งหนึ่งเป็นในห่วงข้างหลังของหลักสุดท้ายนะคะอันนี้เดี๋ยวเราถักทับตอนเราขึ้นแถวที่2ค่ะเราก็พลิกด้านหลังเพื่อเก็บปลายเชือกในส่วนของเชือกตอนที่เราทำเป็นห่วงวงกลมตอนเริ่มต้นนะคะเราก็เกี่ยวเชือกไปไว้ในเส้นด้านหลังตรงนี้จากนั้นเพื่อนๆก็ดึงให้ช่องตรงกลางนี้มันเล็กลงนะคะแล้วเราก็ตัดเชือกให้สั้นลงใช้ไฟแช็กลนเก็บปลายเชือกได้เลยค่ะส่วนเชือกอันนี้เรายังไม่ต้องลนไฟแช็กนะคะแถวที่2เราจะใช้สีเทาอ่อนนะคะโดยเราเริ่มต้นตรงหลักไหนก็ได้ค่ะจิ้มเข็มเข้าไปนะคะบนหัวทะลุ2เส้นแบบนี้ค่ะเกี่ยวเชือกขึ้นมาเชือกด้านสั้นวนมาด้านหน้าเชือกด้านยาวตรงนี้เราถักโซ่2ตรงนี้เราจะนับเป็นดับเบิลโครเชต์1หลักนะคะจากนั้นเราพันหัวเข็มค่ะจิ้มเข็มเข้าไปในช่องเดิมเกี่ยวเชือกลอด2ห่วงลอดใหญ่ค้างไว้ก่อนนะคะค่ะพันหัวเข็มอีก1ครั้งค่ะจิ้มเข็มเข้าไปเกี่ยวเชือกขึ้นมาเกี่ยวเชือกลอด2ห่วงเฉพาะในหลักแรกนี้ในชุดแรกนี้เราจะมี3ห่วงอยู่ในเข็มแบบนี้นะคะเกี่ยวเชือกลอดหมดเลยค่ะอันนี้เราเรียกว่าเป็นการถักดับเบิลโครเชต์รวบเป็นหลักเดียวกันนะคะจากนั้นเราถักโซ่1พันหัวเข็มค่ะจิ้มเข็มเข้าไปหลักต่อไปในหลักต่อไปเราจะถักลาย F 3หลักนะคะค้างไว้ก่อนค่ะหลักที่1หลักที่2ค้างไว้ก่อนหลักที่3เกี่ยวลอด2ห่วงทีนี้เราจะมีอยู่4ห่วงเพราะว่าห่วงแรกนี้เป็นห่วงที่มาจากตอนที่เราถักโซ่1เสร็จแล้วนะคะค่ะเราเกี่ยวลอดหมดเลยแล้วเราก็ถักโซ่1เราก็ทำแบบนี้ทุกๆช่องเลยนะคะสำหรับวิธีเก็บปลายเชือกของแถวที่2นะคะค่ะตอนที่เราเริ่มต้นถักเราก็เก็บปลายเชือกอันนี้ไปด้วยนะคะเมื่อเราถักมาจนถึงตรงหลักที่เราตอนที่เราสอดเชือกของในแถวสีดำตรงนี้มันก็จะมีปลายเชือกอยู่แบบนี้นะคะเราก็ถักทับเพื่อเก็บปลายเชือกไปเช่นเดียวกันค่ะอันนี้ก็ถักทับไปเลยนะคะวิธีนี้ก็จะสะดวกขึ้นเพราะว่าเราไม่ต้องมาเกี่ยวเชือกเก็บทีหลังอีกอย่างหนึ่งมันก็จะเป็นการทำให้เชือกไม่หลุดด้วยค่ะเราก็ถักทับไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะเราถักมาครบทุกช่องแล้วนะคะแล้วเราก็ถักโซ่1เมื่อเราถักโซ่1แล้วเราจะปิดแถวจิ้มเข็มเข้าไปในโซ่ที่3ตรงนี้นะคะตรงนี้1 2แล้วก็3ค่ะของหลักแรกเกี่ยวเชือกขึ้นมาแล้วก็ลอดห่วงเมื่อเราลอดห่วงเสร็จแล้วเราตัดเชือกได้เลยนะคะค่ะพอเราตัดเชือกแล้วเราจะเกี่ยวเชือกเข้าไปไว้ด้านหน้าตรงที่เป็นโซ่ตรงนี้นะคะค่ะไปหลักหน้าแล้วก็เกี่ยวเชือกมาไว้ข้างในเข้ามาด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ตรงนี้เดี๋ยวเราก็ใช้วิธีถักทับเช่นเดียวกันค่ะเพื่อนดูวิธีด้านหลังตรงนี้นะคะในโซ่ที่ในหลักที่เราเป็นเชือกที่เราถักทับสีดำมานะคะเราตัดเชือกสั้นได้เลยค่ะใช้ไฟแช็กลนนะคะกดทับลงมาที่เป็นสีดำเชือกสีอะไรเราจะกดทับไปบนสีนั้นมันจะได้ไม่เห็นร่องรอยส่วนสีเทาอ่อนนี้เราถักมาตรงนี้นะคะ
เราก็สามารถที่จะเกี่ยวเชือกย้อนกลับมานิดนึงเพราะตรงนี้มันเป็นช่องระหว่างกลางเข้ามา1เส้นนะคะก็จะเป็นแบบนี้ตรงนี้เราสามารถตัดเชือกได้เลยค่ะเพื่อนๆจะเก็บปลายเชือกไปถักไปหรือว่าเสร็จทีเดียวแล้วค่อยมาทำก็ได้นะคะค่ะสีดำกดทับสีดำสีเทากดทับสีเทาค่ะแถวที่3ใช้สีขาวนะคะเริ่มตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตำแหน่งตอนที่เราจบแถวที่2เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะต้องถักทับกันมาเป็นถักทับสีเทาด้วยสีขาวด้วยนะคะเราก็จะมาเริ่มในตำแหน่งอื่นจิ้มเข็มเข้าไปในช่องที่เป็นโซ่1นะคะวิธีการจะเหมือนกันกับแถวที่2ค่ะเราถักโซ่2เท่ากับดับเบิลโครเชต์1หลักนะคะค่ะจากนั้นพันหัวเข็มจิ้มเข็มเข้าไปเกี่ยวเชือกลอด2ห่วงค้างไว้ก่อนค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะลอด2ห่วงค้างไว้ก่อนเท่ากับมี3หลักค่ะจากนั้นเราเกี่ยวเชือกลอดหมดสิ่งที่ต่างจากแถวที่2คือตรงนี้แทนที่เราจะถักโซ่1เราถักโซ่2ค่ะเพราะว่ามันกว้างขึ้นใช่ไหมคะค่ะจากนั้นก็ในช่องต่อไปอย่าลืมถักทับเก็บปลายเชือกไปด้วยนะคะ1ค้างไว้นะคะ2 3ค่ะพอถึงตอนนี้เกี่ยวเชือกลอดหมดถักโซ่2ขั้นระหว่างกลางทำแบบนี้จนครบทุกช่องเลยนะคะแถวต่อไปเป็นแถวที่4เลยค่ะแถวที่4ใช้สีดำนะคะจิ้มเข็มเข้าไปในช่องไหนก็ได้ค่ะเกี่ยวเชือกขึ้นมาเส้นสั้นพาดมาด้านหน้าเส้นยาวตรงนี้เราถักโซ่3นะคะ1 2 3โซ่3เราจะนับเป็นดับเบิลโครเชต์หรือว่าลาย F 1หลักนะคะจากนั้นเราถักอีก2หลักในช่องเดิมค่ะรวมเป็น3หลักค่ะตอนนี้เราจะปรับเป็นถักเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะต่อไปในช่องต่อไปเรายังคงถักทับอันนี้นะคะพันหัวเข็มค่ะจิ้มเข็มขึ้นเข้าไปเกี่ยวเชือกขึ้นมาตัวนี้มีอยู่3ห่วงแบบนี้นะคะเราเกี่ยวเชือกลอดหมดเลยค่ะอันนี้เราเรียกว่า half double crochet หรือเป็นการถักลาย T ค่ะถักอีก2หลักรวมเป็น3หลักนะคะในแต่ละช่องเราจะถัก3หลักเราไม่ต้องมีโซ่ขั้นนะคะค่ะช่องต่อไปช่องนี้เราจะถักเป็นลาย F 3หลักค่ะอันนี้เป็นการปรับระดับให้อยู่ในแนวเดียวกันเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะว่ามันจะเริ่มเป็นแนวตรงต่อไปเราจะถักมุมนะคะในมุมตรงนี้มันโค้งต่ำใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องทำหลักให้สูงโดยการพันหัวเข็ม2ครั้งค่ะจิ้มเข็มเข้าไปเกี่ยวเชือกขึ้นมาเชือกด้านหลังเราก็ปล่อยได้แล้วนะคะเกี่ยวลอดทีละ2ห่วงทำแบบนี้อีก2หลักค่ะจากนั้นเราถักโซ่3โซ่3เป็นโซ่ขั้นระหว่างมุมนะคะถักพอ2คออีก3หลักในช่องเดียวกันอันนี้มันจะแน่นหน่อยนะคะถ้าเป็นลักษณะไหมอย่างอื่นมันก็จะย่อนยุบเข้าไปได้แต่อันนี้มันจะแข็งนิดนึงเป็นธรรมชาติของเชือกร่มถ้าเพื่อนๆถนัดที่จะใช้เชือกอย่างอื่นก็ได้นะคะค่ะหลังจากที่เราถักมุมเสร็จแล้วตรงนี้เราถักลาย F3 ลาย T3 F3 แล้วก็มาที่มุมอีกพอ2คอพันหัวเข็ม2ครั้ง3หลักโซ่3พอ2คอ3ครั้ง
แล้วก็ F3 T3 F3 แล้วก็มามุมก็ถักแบบนี้นะคะ มาจนถึงด้านนี้ตรงนี้เราจุดเริ่มต้นเป็น F3 ค่ะเราก็จบด้วยมุมตอนที่เราจบด้วยมุมนี้เนื่องจากว่าเดี๋ยวเวลาเราจะเชื่อมกับแผ่น Granny Square โดยเป็นหลักที่เป็นด้านข้างและด้านก้นนะคะที่เป็นชิ้นเดี่ยวๆต่อกันเราก็จะตัดเชือกให้ยาวสำหรับไม่ต้องต่อเชือกใหม่แล้วก็จะตัดเชือกเพื่อเอาไว้สำหรับเป็นการเย็บเชื่อมติดกันเลยนะคะถ้าเพื่อนๆจะใช้วิธีถักเชื่อมติดกันก็ตัดสั้นได้ค่ะจากนั้นเราดึงเชือกขึ้นมาวิธีเก็บปลายเชือกวิธีเก็บเชือกนี้ไปไว้ด้านหลังนะคะคือเราจะจิ้มเข็มเข้าไปในหลักที่2หลักแรกเป็นโซ่นะคะแบบนี้นะคะเกี่ยวเชือกมาด้านหลังค่ะจากนั้นด้านหลังตรงนี้ในหลักสุดท้ายมันมีปุ่มเล็กๆอยู่ข้างล่างตรงนี้แล้วก็ทะลุขึ้นไปด้านบนเป็นด้านหลังของห่วงโซ่นะคะค่ะเกี่ยวเชือกมาข้างหลังค่ะจากนั้นเราก็พาดเชือกมาเพื่อเชื่อมหลักสุดท้ายกับหลักแรกนะคะปุ่มตรงนี้ก็คือโซ่ที่3เกี่ยวเชือกลงมาโอเคก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะเราจะถักแผ่น Granny Square ลายดอกทานตะวันนี้ทั้งหมด19ชิ้นนะคะโดยใน19ชิ้นนี้เราจะนำมาเย็บติดกันเป็น3ชุดแบบนี้นะคะชุดนี้มี6ชิ้นค่ะชุดนี้ก็6ชิ้นนะคะชุดนี้จะเป็นด้านข้างก็จะประกอบด้วยตรงนี้2ชิ้นในส่วนที่เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นก้นกระเป๋า3ชิ้นแล้วก็ตรงนี้อีก2ชิ้นค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเชื่อมแผ่น Granny Square กันนะคะสำหรับวิธีเชื่อมแผ่น Granny Square จะใช้เข็มสอดไหมนะคะค่ะเราก็ใช้เชือกที่เราไม่ได้ตัดที่เป็นเชือกเส้นยาวอันนี้คือจะยกตัวอย่างให้เพื่อนดูคือเราจะเย็บต่อกันเป็นแนวยาวแบบนี้นะคะค่ะเป็นแผ่นต่อแผ่นทีนี้ในตรงนี้หลังจากที่เราได้ตัดเชือกแล้วเราจะไปเริ่มเย็บที่มุมเพราะฉะนั้นเราก็จะไล่เชือกมาที่มุมเพื่อนๆจะใช้วิธีไหนก็ได้นะคะหรือบางคนตัดเชือกแล้วก็มาเริ่มเย็บตรงที่มุมเลยก็ได้โอเคเราไล่เชือกมาจนถึงมุมวิธีการของเราคืออันนี้ค่ะวิธีการของเราคือเราจะมาเริ่มตรงนี้โอเคค่ะเราจะเริ่มแบบนี้เริ่มจากที่มุมในชิ้นนี้ตรงนี้มี3โซ่1 2 3เราจิ้มเข็มเข้าไปในโซ่กลางนะคะค่ะมาเชื่อมกับตรงนี้1 2 3เช่นเดียวกันค่ะ1 2 3โซ่กลางนะคะเกี่ยวเส้นหน้าเส้นเดียวโอเคจากนั้นเราจะย้อนไปที่โซ่เดิมนะคะของชิ้นนี้โอเคก็จะเป็นแบบนี้จากนั้นตรงนี้เป็นโซ่ที่1เกี่ยวเส้นเดียวนะคะเส้นหน้าเส้นเดียวโซ่ที่1ของชิ้นนี้กับโซ่ที่1ของชิ้นนี้เชื่อมกันแล้วค่ะจากนั้นต่อไปเราก็จะเย็บแบบนี้หลักต่อหลักนะคะเกี่ยวเส้นหน้าของทั้ง2ชิ้นคือเชือกร่มนี้เราไม่ต้องการที่จะตัดเชือกและลนไฟแช็กหลายครั้งเราก็ใช้วิธีนี้ได้ค่ะก็ทำแบบนี้ไปหลักต่อหลักนะคะก็จะไม่ผิดพลาดโอเคจุดที่เราจะจบแถวตรงนี้จะเป็นมุมซึ่งเป็นโซ่มี3โซ่เราจะเย็บเฉพาะโซ่ที่1กับโซ่ที่2นะคะ
อันนี้เป็นโซ่ที่1ค่ะด้านนี้เราก็โซ่ที่1ค่ะต่อไปโซ่ที่2ด้านนี้ก็เป็นโซ่ที่2ค่ะค่ะระวังเชือกพลิกนะคะโอเคจากนั้นเราจะจิ้มเข็มเข้าไปในโซ่ที่2กลับมาด้านนี้อีก1ครั้งจิ้มลงไปข้างหลังเพื่อจะไปเก็บปลายเชือกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะวิธีเก็บปลายเชือกก็ง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆจะมีวิธีไหนตามที่ถนัดก็ได้ค่ะเนี่ยถ้าด้านหน้าเย็บแบบโน้นด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็เก็บปลายเชือกไประยะหนึ่งสีดำก็ค่อนข้างดูยากนิดหนึ่งค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการเย็บ6ชิ้นติดกันแบบนี้นะคะเราก็จะใช้เชือกให้ยาวมากกว่าที่เราได้เย็บเป็นชิ้นต่อชิ้นเป็นเส้นยาวเมื่อกี้นะคะโดยเราก็จะเริ่มจากมุมมาเหมือนปกติพอมาถึงจุดกลางเราก็จะเชื่อมค่ะแล้วก็เย็บต่อไปเดี๋ยวมาดูวิธีเชื่อมกันนะคะตรงนี้หลังจากที่เราเย็บมาจนถึงโซ่ที่1โซ่ที่2ของมุมนะคะพอมาถึงตรงนี้เราก็จะข้ามมาเย็บในโซ่ที่2โซ่กลางมาตรงนี้ก็คือโซ่ที่2เช่นเดียวกันนะคะโอเคแล้วก็เย็บไปแบบนี้เลยปกติเลยค่ะเย็บต่อเนื่องแล้วก็ไปโซ่ที่1ช่วยจับนิดนึงเพื่อไม่ให้มันหลวมเกินไปจากนั้นก็เย็บต่อบนหลักก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะพอเราเย็บไปแล้วเราก็ตัดเชือกได้เลยเก็บปลายเชือกหลังจากนั้นเราก็มาเย็บด้านนี้ต่อนะคะสำหรับการเย็บเชื่อมด้านนี้นะคะเราก็เย็บมาตามปกติมาจนถึงในมุมเราก็เย็บเข้าไปในโซ่แรกค่ะมาโซ่ที่2นะคะโซ่ที่2นี้โซ่กลางนี้จะกลายเป็นมี2ด้านแล้วก็คือของช่วงที่เราเย็บตรงนี้กับช่วงตรงนี้นะคะเราก็ข้ามมาเป็นโซ่ที่2ของด้านนี้ระวังเชือกมันพลิกนะคะโอเคที่จริงเย็บง่ายที่สุดคือเพื่อนๆวางบนโต๊ะนะคะจากนั้นก็มาโซ่แรกอันนี้ยกขึ้นมาให้เพื่อนๆใกล้ๆให้เห็นชัดๆถ้าวางบนพื้นเราจะจัดเชือกได้ง่ายขึ้นวางบนพื้นโต๊ะโอเคค่ะจากนั้นเราก็เย็บต่อเป็นหลักแรกโอเคจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะต่อไปเราจะนำแผ่นแกรนิตสแควร์ชิ้นใหญ่มาเย็บต่อกันนะคะโดยอันนี้จะเป็น6ดอกใช่ไหมคะเราก็จะเอาชิ้นยาวที่เราเย็บติดกันมาก่อนเป็นแถวยาวแบบนี้
มาเย็บเชื่อมกันแบบนี้ โดยวิธีการเย็บเริ่มต้นก็จะเหมือนกับตอนที่เราเย็บแบบนี้นะคะค่ะเราก็เย็บมาพอถึงตรงกลางที่เราเชื่อมเราก็เย็บเหมือนกับตรงนี้แต่ทีนี้ที่จะมีข้อแตกต่างคือตรงที่เป็นมุมที่ก้นกระเป๋าด้านล่างตรงนี้เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูที่มุมตรงนี้นะคะวิธีการคือตอนนี้เราจะตัดเป็นเชือกเส้นยาวแล้วนะคะเพราะว่าเราจะต้องใช้การเย็บเนี่ยยาวออกไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่ต้องให้ยาวมากเกินไปเพราะว่าเวลาเราดึงนี้มันจะอาจจะพันกันหรือพลิกจะทำให้ยุ่งยากในการที่จะต้องมารีดทำให้สายมันตรงเราก็ตัดมาพอประมาณถ้าเชือกหมดหรือว่าเชือกสั้นลงเราก็เก็บปลายเชือกแล้วก็เริ่มเชือกใหม่ได้นะคะทีนี้ตรงที่มุมตรงนี้หลังจากที่เราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายค่ะเราขอโทษค่ะเราเย็บเข้าไปในโซ่ริมเหมือนเดิมโซ่ริมนะคะพอเราเย็บเข้าไปในโซ่ริมเสร็จแล้วเราเย็บเข้าไปในโซ่ที่2โซ่กลางตรงนี้มี3โซ่แต่ตรงนี้จะกลายเป็นมี4โซ่แล้วนะคะด้านนี้เราเย็บเข้าไปในโซ่กลางโอเคค่ะมาถึงตรงนี้เราจะหักมาด้านนี้แล้วนะคะเมื่อเราเย็บเข้าไปในโซ่กลางตรงนี้เป็นตรงกลางที่เขาเย็บกันตรงนี้เราก็ข้ามไปเลยเราก็มาเย็บในด้านนี้ที่เป็นโซ่ที่2แล้วเราจะจิ้มเข็มกลับไปในโซ่กลางของในชิ้นใหญ่ตรงนี้นะคะโอเคค่ะโอเคเหลืออีก1โซ่ค่ะก็จิ้มกลับไปในโซ่ริมนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเราก็เย็บไปตามปกติเหมือนเดิมหลักต่อหลักโอเคค่ะพอเพื่อนๆเย็บมาก็เย็บมาตามปกติพอมาถึงมุมตรงนี้ค่ะก็เย็บแบบนี้เหมือนเดิมนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับอีกชิ้นหนึ่งเราก็นำมาเย็บต่อกันแบบนี้โดยใช้วิธีการเดียวกันนะคะการเย็บแผ่น Granny Square ต่อกันในส่วนล่างของตัวกระเป๋าก็เสร็จแล้วนะคะต่อไปเราจะถักสีดำล้วนเป็นด้านบนเหนือจากแผ่น Granny Square ค่ะเราใช้เชือกสีดำในการถักนะคะโดยเราจะเริ่มหลักแรกเป็นหลักที่อยู่ตรงรอยต่อตรงนี้นะคะจิ้มเข็มเข้าไปค่ะเกี่ยวเชือกขึ้นมาเชือกด้านสั้นวนมาด้านหน้าด้านยาวตรงนี้เราถักโซ่2นะคะ1 2ค่ะจากนั้นเราพันหัวเข็มนะคะจิ้มเข็มเข้าไปในช่องตรงนี้ค่ะที่เป็นมุมเกี่ยวเชือกขึ้นมาเราถักทับเชือกด้านสั้นไปด้วยนะคะจากนั้นตรงนี้เราเกี่ยวเชือกลอดหมดเลยค่ะตรงนี้เราเรียกว่าเป็นลายทีนะคะหรือว่าที่เราเรียกว่า half double crochet เราติดเข็มกลัดไว้ตรงที่เราถักโซ่2นะคะจากนั้นในหลักถัดไปเราถักควักธรรมดาหรือ single crochet ไปหลักละ1ครั้งค่ะไปทุกหลักเลยค่ะเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนที่เราถักไปจนถึงมุมหรือว่าที่รอยต่อนะคะเราถักมาจนถึงรอยต่อตรงนี้นะคะในช่องตรงนี้เราจะพันหัวเข็ม1ครั้งค่ะจิ้มเข็มเข้าไปเกี่ยวเชือกขึ้นมามี3ห่วงเกี่ยวเชือกลอดหมดเลยก็คือถักลายทีนะคะตรงรอยต่อตรงกลางนี้ก็ถักลายทีเช่นเดียวกันค่ะ
เป็นการปรับระดับนะคะ ช่องริมก็ลายทีหรือว่า half double crochet พอครึ่งคอนะคะเท่ากับตรงนี้เราถักพอครึ่งคอ3หลัก1 2แล้วก็3จากนั้นหลักต่อไปเราก็ถักควักธรรมดาหรือ single crochet ต่อหลักละ1ครั้งค่ะแล้วก็ถักไปนะคะเมื่อเราถักจนมาถึงตรงนี้ก็3หลักนี้1 2แล้วก็3เราก็ถักลายทีหรือพอครึ่งคอจากนั้นเราก็ถักควักธรรมดาต่ออีกเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนจบแถวตรงนี้นะคะตอนนี้เราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะเหลือที่เราจะต้องถักอีก1หลักคือในช่องนี้เราจะถักเป็นพอครึ่งคอหรือลายทีค่ะก็เท่ากับตรงนี้1หลักโซ่2เป็นหลักที่2แล้วก็ลายทีตรงนี้อีก1หลักเป็นหลักที่3เท่ากันเลยนะคะค่ะจากนั้นเราก็ปิดแถวโดยการจิ้มเข็มเข้าไปในโซ่ที่2ของหลักแรกนะคะเกี่ยวเชือกขึ้นมาเอาห่วงข้างนอกลอดเข้าห่วงข้างในจำนวนหลักที่เราถักควักธรรมดาโดยรอบนี้ทั้งหมดก็จะได้จำนวนหลักทั้งหมด144หลักค่ะต่อไปเป็นแถวที่2ค่ะเราก็หลังจากที่เราปิดแถวแล้วเราถักโซ่1ครั้งเราถักควักธรรมดาในหลักเดิมนะคะติดเข็มกลัดเอาไว้ให้เห็นว่าตรงนี้เราเริ่มต้นขึ้นแถวนะคะจากนั้นเราก็ถักในหลักถัดไปถักควักธรรมดาหรือ Single Crochet ไปทุกๆหลักนะคะหลักละ1ครั้งค่ะเราถักควักธรรมดามาจนครบรอบแล้วนะคะในกรณีนี้ถ้าหากว่าเพื่อนๆจะถักแบบจบแถวแล้วก็ขึ้นแถวใหม่ไปเรื่อยๆนะคะก็ได้ค่ะแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆจะถักแบบลายวนคือไม่มีการจบแถวเราก็สามารถที่จะถักต่อแบบนี้ไปได้เลยนะคะก็ถักต่อไปได้เลยแต่ถ้าหากว่าสมมุติว่าเพื่อนๆจะจบแถวก็ต้องใช้วิธีจบแถวแบบนี้แล้วก็โซ่1แล้วก็ขึ้นแถวต่อไปค่ะก็จะเห็นเป็นแนวจบแถวแล้วขึ้นแถวใหม่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะสำหรับใบนี้จะใช้วิธีถักวนไปคือไม่มีการจบแถวนะคะอันนี้เป็นหลักสุดท้ายอันนี้เป็นหลักที่1เราก็ถักเป็นหลักที่1ไปเลยแล้วก็ถักต่อไปนะคะถักไปจนได้ความสูงตามที่ต้องการค่ะส่วนเข็มกลัดนี้เราไม่ต้องติดทุกครั้งเมื่อเราถักมาจนครบรอบนะคะเราอาจจะติดเอาไว้ตรงไหนก็ได้ในส่วนของด้านนี้เพื่อให้รู้ว่าในบริเวณนี้เป็นจุดที่เราวนมาจนครบรอบนะคะเราก็ถักควักธรรมดาหรือว่า Single Crochet ไปได้จนถึงความสูงที่ต้องการค่ะเราจะถักควักธรรมดาขึ้นมาทั้งหมด13แถวนะคะในส่วนที่ตัวกระเป๋านับจากที่เป็นต่อดอกตรงนี้ที่เป็นก้นนะคะต่อดอกขึ้นมาแล้วก็ถักควักธรรมดาขึ้นมา13แถวจะได้ความสูงประมาณ9นิ้วครึ่งค่ะเมื่อได้ความสูงตามที่ต้องการแล้วจากนั้นเราจะถักสายกระเป๋านะคะก่อนอื่นเราจะกำหนดตำแหน่งที่เราจะถักสายกระเป๋าค่ะโดยที่ใช้วิธีการง่ายๆคือวัดจากด้านข้างนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ก็จะเป็นประมาณ4นิ้วตรงนี้6นิ้วตรงนี้ประมาณ4นิ้วทำแบบนี้ทั้ง2ด้านนะคะ
เมื่อได้ตำแหน่งที่เราจะถักสายกระเป๋าแล้วเราก็ถักควักธรรมดาต่อถักไปจนถึงจุดที่เราติดเข็มกลัดไว้นะคะเราจะถักที่หลักที่ติดเข็มกลัดนี้เป็นหลักสุดท้ายค่ะจากนั้นเราก็ถักโซ่ที่เป็นสายกระเป๋าขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆอยากจะได้ความยาวแค่ไหนนะคะเราจะถักโซ่ทั้งหมด100โซ่นะคะจากนั้นเราก็มาถักควักธรรมดาบนหลักที่เราติดเข็มกลัดแล้วก็ถักควักธรรมดาต่อค่ะค่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อีกด้านหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันนะคะเมื่อเราถักสายกระเป๋าทั้ง2เส้นเสร็จแล้วนะคะเราก็ถักควักธรรมดาต่อถักมาจนถึงสายโซ่ที่เราจะขึ้นถักควักธรรมดานะคะตรงนี้ที่เป็นมุมก่อนจะขึ้นเราจะถักรวบหลักค่ะโดยที่ถักหลักสุดท้ายตรงนี้กับโซ่หลักแรกโซ่แรกนะคะจิ้มเข็มเข้าไปค่ะเกี่ยวเชือกขึ้นมาค้างไว้ก่อนนะคะจากนั้นก็โซ่แรกจิ้มเข็มเข้าไปเกี่ยวเชือกขึ้นมาก็จะมี3ห่วงอยู่แบบนี้เกี่ยวเชือกลอดหมดเลยค่ะเอาใหม่นะคะค่ะจิ้มเข็มเข้าไปในหลักสุดท้ายเกี่ยวเชือกขึ้นมาค้างไว้ก่อนจิ้มเข็มเข้าไปในโซ่แรกเกี่ยวเชือกขึ้นมาเกี่ยวเชือกลอดหมดโอเคค่ะจากนั้นก็ถักควักธรรมดาต่อบนโซ่ละ1หลักค่ะโอเคถักมาจนถึงตรงนี้พอมาจนถึงตรงนี้โซ่สุดท้ายกับหลักที่เป็นควักธรรมดาตรงนี้ก็รวบเป็นหลักเดียวกันนะคะจากนั้นก็ถักต่อสำหรับวิธีการถักในแถวต่อไปนะคะตรงในส่วนอื่นๆก็จะถักเหมือนเดิมคือหลักละ1ครั้งเฉพาะที่มุมเราจะถักรวบก็คือหลักนี้กับหลักนี้นะคะโอเคค่ะแต่ว่าในบางท่านอาจจะมีการรวบเป็น3หลักก็ได้เช่นเดียวกันนะคะค่ะเมื่อรวบเสร็จแล้วก็ถักขึ้นสายค่ะสำหรับจำนวนแถวในการถักบนสายกระเป๋านี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆที่จะชอบว่าจะเป็นเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่นะคะค่ะเมื่อเราถักในแถวสุดท้ายเสร็จแล้วเราถักมาจนถึงด้านข้างกระเป๋าตรงนี้ในตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งตอนที่เราถักบนใช่ไหมคะแต่เราจะไม่มาจบตรงด้านที่เห็นเป็นในส่วนหน้าหรือส่วนหลังตรงนี้มันจะดูไม่สวยงามเราจะมาจบตรงด้านข้างค่ะเพราะว่าพอทีหลังเวลาเราถือกระเป๋ามันก็จะอยู่ในส่วนของด้านข้างแบบนี้นะคะค่ะเราถักมาจนถึงประมาณกึ่งกลางของดอกขึ้นไปนะคะเมื่อเราถักมาจนถึงหลักที่เราคิดว่าเราจะจบแถวแล้วเราก็ตัดเชือกได้เลยค่ะจากนั้นเราก็เกี่ยวเชือกขึ้นมาเราจะข้ามหลักนี้นะคะเกี่ยวเชือกไปไว้ด้านหลังของหลักถัดไปค่ะโอเคจากนั้นก็พาดมาด้านหน้าเกี่ยวเชือกไปไว้ด้านหลังของหลักสุดท้ายนะคะโดยที่ตรงนี้จะมีปุ่มเล็กๆอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะค่ะแล้วก็เส้นหลังของด้านบนเกี่ยวเชือกลงมา
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มันก็จะเหลื่อมกันอยู่นิดนึงค่ะข้างหลังเราก็เก็บปลายเชือกให้เรียบร้อยนะคะเมื่อเราสอดเชือกเข้ามาเก็บปลายเชือกเรียบร้อยแล้วเราก็ตัดเชือกให้สั้นลงนะคะจากนั้นก็ใช้ไฟแช็กลนได้เลยค่ะการถักกระเป๋าของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจนารีแฮนด์เมดมาโดยตลอดนารีทำได้เพื่อนๆก็ทำได้นะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ